วัสดีครับพบกับผมแม็กซ์ในช่อง Welcome on board เย้โอเควันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมได้เกริ่นไปในครั้งที่แล้วนะครับคือการใช้ Riser Pad แบบองศานี่แบบนี้นะครับกับ Truck CX เป็นแบบไหนนี่แบบนี้นะครับนี่เป็น Truck CX ของ 66 นะครับหรือจะเป็นTruck CX ของ Cover นะครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าการใช้ Riser Pad แบบองศาอย่างนี้นะครับกับ Truck หน้า CX เนี่ยให้มันติดในการยกปรับองศาอย่างนี้กับอย่างนี้หรืออย่างนี้อันไหนมันจะดีกว่ากันหรือเดิมๆคือดีที่สุดนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นถ้าพูดถึง Truck CX นะครั้งก่อนเนี่ยผมทำให้ดูเนอะโดยการเอา Truck Longboard มาเนี่ย Truck Longboard แบบนี้เนอะมาใส่ Riser Pad นะแบบเยอะๆเลยแล้วก็เล่นได้ด้วยเหมือนอย่างกับเล่นเซิร์ฟสเก็ตเลยจริงๆแล้วเนี่ยตัวโครงสร้างมันอะตัว CX เนี่ยมันก็คือคล้ายๆกับTruck Longboard เนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่า Truck CX เนี่ยเขาถูกดีไซน์ให้ตัวสิ่งที่เราเรียกว่า rake เนอะ rake ก็คือส่วนที่มันเยื้องออกมาจากตัวองศาของ pivot นะครับมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสิ่งตรงเนี้ยเห็นแกน pivot ตรงนี้ไหมครับนี่มันวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ตรงแฮงเกอร์ตรงนี้มันเยื้องไปด้านนี้เนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น rake นะครับมันเป็น rake ที่มันเยื้องไปด้านนี้มากทำให้ตัวล้อเนี่ยมันมีการเก็บเข้าไปหาชิดกับบอร์ดมากขึ้นนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยอย่างนี้นะล้อมันก็จะเก็บตัวมากกว่า Truck Longboard นะครับนี่คือองศาปกติรวมถึงมันทำให้การบิดเนี่ยไปได้มากนะครับด้วยการวาง Pivot แบบนี้นะครับรับแรงอยู่ด้านแนวนี้แล้วสามารถบิดไปได้เยอะนะอันนี้คือความต่างเห็นไหมเนี่ยสามารถไปได้สูงเลยนะแต่ว่าถ้าเราเทียบกับลองบอร์ดนะถ้าผมเลี้ยวอย่างนี้นะปุ๊บดูลองบอร์ดนะไหมนี่องศามันเหมือนกันเลยเห็นไหมครับนี่นะองศาค่อนข้างคล้ายกันเลยดูนะนี่เห็นไหมเพียงแต่ว่าตัวเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันสามารถหลบตัวล้อเข้าไปให้อยู่ใต้แผ่นมากขึ้นนะเพราะว่าการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยคือมันต้องมีการเบี่ยงตัวหลบถ่ายน้ำหนักออกนอกตัวบอร์ดให้ได้นะมันถึงจะมีฟีลลิ่งแบบเล่นเซิร์ฟก็เลยเป็นว่าถ้าเกิดเราเล่นตัวTruck Longboard เนี่ยมันก็จะไม่ได้ฟีลลิ่งแบบนี้นะครับเขาเลยดีไซน์มาเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดเรามาใส่ทรัคอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับสมมุติเรามาใส่ Riser Pad แบบนี้อย่างที่เราบอกกันว่าใส่อย่างเงี้ยมันเลี้ยวได้เยอะนะแต่ลองดู movement สิครับนี่มันกลายเป็น movement แนวนอนแบบนี้ทันทีเลยนะครับแทนที่เราจะได้การหลบมุมการเทของตัวบอร์ดเนี่ยให้ลักษณะเหมือนเซิร์ฟเนอะเรากลับได้วงเลี้ยวในแนวราบแบบนี้แทนนะครับหรือถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราก็จะได้วงเลี้ยวแบบแนวตั้งขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมครับเอียงนิดเดียวปุ๊บมันกลายมาเป็นแนวตั้งเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเซตอัพแบบนี้นะครับผลออกมาเป็นยังไงในการทดลองนี้นะครับผมก็จะเอาตัวแผ่นสเก็ตบอร์ดที่มีโนสกับเทลเนาะเสร็จปุ๊บเอาด้านที่มันแหงนขึ้นเนี่ยแหละเอามาใส่ตัวทรัคนะครับเสมือนว่าเราใส่ Riser Pad องศาที่มันเยอะๆเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะเลี้ยวได้เยอะอย่างที่เข้าใจกันในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเราไปดูกัน
เมื่อกี้เป็นส่วนที่เราใช้ปลายบอร์ดนะครับเหงี่ยนขึ้นอย่างนี้ทำเสมือนว่าเราใส่ไลเซอร์แพดเห็นไหมครับว่าโอ้โหวงเลี้ยวกว้างเป็นรถบรรทุกเลยนะครับมันไม่ได้ช่วยในการเล่นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรามาใส่อย่างนี้ล่ะมันจะช่วยไหมและนี่นะครับผมก็ทำตัวเซตอัพใหม่นะฮะเป็นบอร์ดเดิมนะครับแต่ว่าเราเอา CX Truck นะครับของ Cover มาใส่ที่ข้างหน้าแบบนี้นะครับโดยการกลับบอร์ดเนาะสังเกตว่าองศาของบอร์ดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเวลาเราใส่ Riser Pad ให้ฝั่งที่มันเอียงเนี่ยเข้าหาบอร์ดนะเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังผมใช้องศาที่มากกว่านะครับเพื่อที่จะให้รู้กันไปเลยว่าออกมาแล้วเนี่ยผลที่ได้มันจะเป็นยังไงนะบอร์ดออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นี่เห็นไหมเท่เลยนะค่อนข้างเท่เลยนะแล้วก็เนี่ยก็เดี๋ยวดูว่าการเล่นเนี่ยนะครับจะออกมาเป็นยังไงนะไปดูกันเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเซตอัพ Truck CX แบบทั้งอย่างนี้นะครับเอียงออกนอกบอร์ดกับหันเข้าในบอร์ดนะครับด้วยแผ่นรองทักแบบเอียงเห็นหรือยังครับว่าการเล่นเนี่ยมันต่างกันเลยเอียงออกนอกบอร์ดแทนที่มันจะเลี้ยวได้เยอะนะครับมันกลับเลี้ยวได้ยากนะครับเนื่องจากมันต้องใช้แรงกดเยอะแล้วทรัคเนี่ยมันสุดวงในขณะที่บอร์ดยังเลี้ยวไปได้ไม่ถึงไหนเลยตัวยังไม่ทันจะถ่ายน้ำหนักออกนอกบอร์ดได้เท่าไหร่เลยนะกับถ้าเกิดเราเซตเป็นอย่างนี้กลายว่าเราทิ้งตัวออกนอกบอร์ดได้เยอะแต่ว่าวงเลี้ยวยังทำงานไม่ทันสุดเลยผมเอียงตัวเนี่ยแทบจะตกบอร์ดเลยนะแต่ว่าวงเลี้ยวเนี่ยมันไปได้ไม่เยอะนะครับถ้าเกิดจะไปได้เยอะเนี่ยคือเราต้องเทตัวแบบเยอะมากเนาะแทบจะล่วงออกจากบอร์ดเลยเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับ Truck CX ไม่ว่าจะติด Riser Pad เอียงแบบนี้นะครับหรือเอียงแบบนี้นะครับอย่าหาทำนะครับไม่จำเป็นต้องทำนะเพราะว่าการดีไซน์ของTruck เนี่ยเขาดีไซน์มาดีอยู่แล้วนะครับองศาที่เขาคิดมาเนี่ยตรงนี้มันคือเรียกว่า optimize ที่สุดแล้วนะครับกับการเลี้ยวการเทตัวนะครับทำให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับเราไม่จำเป็นต้องไป modify ให้มันชันขึ้นหรือว่าแหย่นขึ้นอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับยังไงก็ขอให้เล่นเซิร์ฟสเก็ตกันอย่างสนุกสนานกับ Truck CX นะครับแล้วตอนหน้าจะมีอะไรมาฝากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผม Max ในช่อง Welcome on Board ด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ